เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิถีคนเมืองชาแนลนะครับหลังจากที่พายุฤดูร้อนนั่นได้ผ่านลงไปแล้วนะครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้นั่นก็คือเห็ดนะครับเห็ดล้มนะครับเห็ดล้มเป็นเห็ดที่จะออกตามขอนไม้นะครับขอนไม้ที่จะออกก็คือไม้เป๋านะครับไม้ขยอมแล้วก็ไม้ยางหนูนะครับ ซึ่งเห็ดล้มเนี่ยมันจะออกก็ต่อเมื่อฝนมันตกใส่ขอนไม้ทำให้ขอนไม้มันเปียกแล้วก็มีลมปัดมันก็เลยเกิดเป็นเห็ดล้มออกนะครับเขาก็เลยตั้งชื่อว่าเห็ดล้มนะครับโอเคครับพร้อมแล้วเขาไปเริ่มหากันเลยนะครับครับและนี่ก็จะเป็นสถานที่ที่ผมจะมาทำการหาเห็ดนะครับซึ่งสังเกตได้เลยว่าตรงนี้นะครับเป็นป่าที่เขาตัดต้นไม้นะครับซึ่งในนั้นครับมันจะมีต่อไม้โพะเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งเห็ดก็น่าจะเยอะอยู่นะครับโอเคครับครับเรื่องนี้ก็เป็นเห็ดล้มนะครับตีมาพร้อมกับพายุฤดูฝนฤดูร้อนข้างก่อนนะครับที่ได้ฝนมันได้ตกไว้นะครับก็จะเกิดเป็นเห็ดล้มออกนี่นะครับทำไมเขาถึงห้องว่าเห็ดล้มก็เพราะว่าเวลาฝนตกแล้วถ้ามันมีลมพัดมาเห็ดนี่มันก็จะออกนะครับนี่นะครับนี่ครับเห็ดล้มเราสามารถเก็บไปทำอาหารได้นะครับเห็ดที่ออกตามธรรมชาตินี่รสชาติมันจะอร่อยกว่าเห็ดที่เขาเพาะกันนะครับเราเก็บไปทำอาหารกันกินนะครับโอเคนี่เลยยอดครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้ผมก็ได้ทำการหาเห็ดล้มจากสถานที่ที่เมื่อกี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับถ้าเอาไปกินเนี่ยโอเคเหลือกินแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราสามารถเอาเห็ดไปขายได้นะครับครับเห็ดล้มอร่อยครับเดี๋ยวเราไปหากันตีไม่นะครับมาดูว่าวันนี้เขาจะได้เยอะประมาณไหนนะครับโอเคครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้ผมก็ได้มาถึงสถานที่ผมจะมามาหาเห็ดกันแถมตีหนึ่งแล้วนะครับสังเกตดูเลยนะครับสถานที่นี้มีแต่หมอกควันนะครับสาเหตุก็น่าจะเกิดจากนี่นะครับเขาจิปลากันนะครับหลังจากแต่ฝนตกแล้วรู้สึกว่าหมอกควันมันจะเยอะกว่าเก่านะครับปกติมันจะเห็นภูเขานะครับแต่ว่าตอนนี้มันบ่หันแล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาหาเห็ดกันต่อเลยนะครับครับท่านผู้ชมครับและสถานที่ที่สองที่ผมมานี่ก็ได้เจอนะครับเห็ดนะครับนี่ครับเห็ดล้มออกมาเยอะครับเนื่องจากว่าอากาศมันร้อนนะครับมันไม่ได้อยู่ที่จุ่มๆเย็นๆนะครับเห็ดมันก็เลยอาจจะมีแข็งหน่อยนะครับถ้ามันว่าอยู่ที่มันจืดๆเย็นๆนะครับเห็ดมันจะออกเยอะหน่อยครับนี่นะครับก็ตั้งหน้าตั้งตาหาต่อไปนะครับครับและตอนนี้ผมก็ได้ทำการโลเห็ดล้มของผมเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ผมกลับมาบ้านแล้วครับก็จะได้เห็ดล้มประมาณนี้นะครับห้อนมากเยอะอยู่นะครับเอาไว้กินไว้ขายนะครับนี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงนี้กันครับใครที่ชอบคลิปเกี่ยวกับการหาอยู่หากินแบบวิถีคนเมืองแบบบ้านเฮาก็สามารถติดตามได้ติดจองวิถีคนเมืองของเฮาได้ตลอดนะครับเฮาจะมาท
ำคลิปเกี่ยวกับวิธีการหากินแบบวิถีเจ้าบ้านนะครับนี่ครับสำหรับวันนี้ครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับเรามาป้ากันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ